สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Loving Blues Album Review นะครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวอัลบั้มของ Kirk Fletcher กันนะครับโดยที่อัลบั้มที่ผมจะรีวิวให้เพื่อนๆฟังนะครับก็จะเป็นอัลบั้มที่ชื่อว่า My Blues Pathway นะครับซึ่ง Kirk Fletcher นะครับได้บอกเอาไว้ว่าอัลบั้มนี้นะครับเป็นการรวม เรียกได้ว่ารวมความรู้สึกดีๆที่มีต่อดนตรีบลูส์นะครับตั้งแต่เขายังเด็กๆจนมาถึงปัจจุบันนะครับก็จะมีการแต่งเพลงใหม่ด้วยโดยที่มีกลิ่นอายของความเป็นบลูส์แบบเก่าๆแล้วก็ยังมีเพลงที่คัฟเวอร์มาจากคนคนอื่นด้วยนะครับเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงในสมัยก่อนนะครับในหลายๆเพลงนะครับและแน่นอนความเป็นเคิร์กเฟเชอร์ก็ยังอยู่ในทุกๆเพลงนะครับถือว่าเป็นอัลบั้มที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับอัลบั้ม My Blues Pathway นี้นะครับผมครับผมเปิดเพลงแรกไปนะครับด้วยเพลงที่ชื่อว่า These For Danny นะครับหลังจากที่ผมฟังเพลงนี้ไปตอนแรกนะครับผมมีความรู้สึกว่าเพลงนี้มันมีกลิ่นอายของความเป็นTexas Shuffleอยู่นะครับมีความทะแวงแบบ Texas ที่เราคุ้นหูกันเป็นอย่างดีเวลาที่เราเห็นแบบ Stevie Ray Vaughan หรือว่าJimmy Vaughan หรืออะไรพวกนี้นะครับทำให้ผมอิงไปถึงศิลปินคนหนึ่งนะครับคนนั้นก็คือ Danny Freeman นะครับซึ่งเพลง Dish for Danny เนี่ยนะผมเชื่อว่าเพลงนี้เนี่ยตัว Kirk Fletcher นี่น่าจะ อิงไปถึง Danny Freeman นะครับแต่ว่าผมก็ยังพยายามจะหาข้อมูลแต่มันก็ไม่ได้มีบอกนะครับแต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับอัลบั้มนี้นะครับแล้วก็เพลงนี้นะครับออกมาในวันที่25กันยาปีที่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่าตัว Danny Freeman เนี่ยเสียชีวิตไปเมื่อวันที่25เมษายนนะครับปี2021คือปีนี้เองนะครับก็คือหลังจากที่ออกอัลบั้มนี้แล้วก็ออกเพลงนี้ไม่นานนี่เองนะครับเดนนี่ฟรีแมนก็เสียชีวิตไปในช่วงอายุประมาณ76นะครับอายุ76แล้วก็เสียชีวิตไปที่เท็กซัสนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตของเดนนี่ฟรีแมนนะครับเขาก็เป็นคนที่เกิดที่ฟลอริดานะครับแล้วก็ได้มาเรียนหนังสือที่เท็กซัสนะครับที่เท็กซัสที่นอร์ทเท็กซัสนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ที่ลอสแอนเจลิสนะครับแล้วก็กลับมานะครับมาใช้ชีวิตอยู่ที่เท็กซัสแล้วก็ยาวเลยนะครับถือว่าเดนนี่ฟรีแมนเนี่ยนะครับเป็นฟันเฟืองสำคัญนะครับที่รันวงการเท็กซัสบลูส์นะครับแล้วก็เป็นอิทธิพลให้กับศิลปินมากมายนะครับโดยที่ช่วงชีวิตของเขามีการทำงานร่วมกับศิลปินบลูส์ที่เก่งๆมากมายไม่ว่าจะเป็นซีวีเลวอนนะครับแล้วก็จิมมี่วอนอะไรอย่างนี้นะครับหรือเจมส์คอตตันทัชมาฮาลอะไรพวกนี้ก็ร่วมเล่นมากับตัวเดนนี่ฟรีแมนแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ต้องถือว่าเดนนี่ฟรีแมนก็คือฟันเฟืองสำคัญแล้วก็เป็นอิทธิพลน่าจะเป็นอิทธิพลหลักๆเลยที่ทำให้เคิร์กเฟเชอร์นะครับส่งผลให้เคิร์กเฟเชอร์เนี่ยมีการเล่นกีตาร์ที่เก่งขึ้นมาอย่างนี้ก็เพราะว่าได้รับอิทธิพลมาจากเดนนี่ฟรีแมนนั่นเองนะครับผมแล้วเพลงต่อไปนะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆฟังนะครับก็จะเป็นเพลงชื่อว่า Sucker for Grace นะครับผมว่าเพลงนี้นะครับมีอิทธิพลในความเป็น Three Kings มากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอัลเบิร์ตคิงนะครับเฟรดดี้คิงแล้วก็รวมไปถึง BB King นะครับเหมือนกับตัว Kirk Fletcher นะครับพยายามที่จะเอากลิ่นอายของทั้ง3 Kings เนี่ยนะครับมารวมอยู่ในเพลงนี้นะครับเพลง Sucker for Grace นะครับแล้วก็เป็นเพลงบลูส์ที่เรียกได้ว่าผมเชื่อว่ามันจะเข้าไปอยู่ในหัวใจของเพื่อนๆได้ไม่ได้เป็นการยากเลยนะครับเพราะว่ามันมีทั้งความเป็นBB King มีความเป็น Freddie King แล้วก็มีความเป็น Albert King อยู่ในเพลงนี้นะครับเราไปฟังเพลงนี้กันครับว่าคุณรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่า Sucker for Grace ครับผมThank you.
gotta get out of here, and I need my space. Gotta get out of here, and I need my space. Life's just too heavy, put this world in a silly rat race. My body's still dark on time, but my mind won't sleep. I pray, pray, pray my soul to keep. It's just one man. It's just one. เป็นไงบ้างครับคิดอย่างผมไหมฮะว่าเพลงนี้นะครับเพลง Sucker for Grace เนี่ยมีกลิ่นอายของความเป็น Freddie King B.B. King แล้วก็ Albert King อยู่ในเพลงนี้นะครับทางด้านทำนองเพลงมันจะคล้ายๆกับ Tewis Gone มากๆเลยนะครับแถมจะมีคลอเครื่องเป่าคล้ายๆกับเพลงของ Albert King ในหลายๆเพลงนะครับรวมไปถึงลีลาการดันสายกีตาร์นะครับของ Albert King ที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ Kirk Fletcher ทำออกมาได้คล้ายมากนะครับ
แล้วก็รวมไปถึงลีลาการตอดกีตาร์ก็ที่คล้ายๆกับเฟรดดี้คิงนะฮะระหว่างการร้องเพลงทั้งสามคนนะครับทั้งเขาเรียกอะไรอ่ะทั้งลีลาการเล่นที่เป็นซิกเนเจอร์ของทั้ง3 Kings นะครับถูกรวมเอามาอยู่ในเพลงนี้ Sucker for Grace นะครับแล้วทำออกมาได้ไม่ได้เหมือนแบบ Copy แต่ให้มีกลิ่นอายของทั้ง Freddie ทั้ง BB แล้วก็ทั้ง Albert นะครับมาอยู่ในเพลงนี้นะครับถือว่าสุดยอดผมยกเครดิตให้คนที่ทำเพลงนี้ที่ Arrange เพลงนี้รวมไปถึง Kirk Fletcher ที่ทำเพลงนี้ออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับทำให้เรานึกถึงทั้งเฟรดดี้ทั้ง BB แล้วก็ทั้งอัลเบิร์ตนะครับถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับผมครับส่วนเพลงต่อไปนะครับที่อยู่ในอัลบั้ม My Blues Pathway เนี่ยนะครับที่ผมจะเปิดให้เพื่อนๆฟังเป็นเพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงที่ชื่อว่า Ain't No Cure For The Downhearted นะครับเป็นเพลงที่มีกลิ่นอายในความเป็นฟังกี้แล้วก็ R&B อยู่นะฮะฟังแล้วเนี่ยทำให้ผมนึกถึงศิลปินคนนึงนั่นก็คือโรเบิร์ตเครย์นะครับมีกลิ่นอายของความเป็น 80s blues มากๆเลยนะครับแล้วก็ทำจริงๆผมทำให้ผมนึกถึงโรเบิร์ตเครย์จริงๆแล้วผมก็ได้ไปอ่านเครดิตนะครับแล้วผมไปสะดุดตาอยู่คนนึงนะครับที่ชื่อว่าริชาร์ดคาวซินนะครับซึ่งคนๆเนี้ยผมก็คุ้นชื่อมากๆแล้วผมก็ไปค้นแล้วก็ใช่จริงๆด้วยคนนี้ก็คือมือเบสของโรเบิร์ตเครย์ที่ทำงานกับโรเบิร์ตเครย์อยู่อย่างเป็นเวลายาวนานเลยนะครับแล้วก็มีหลายๆครั้งที่ทัวร์กับโรเบิร์ตเครย์อยู่ในหลายทัวร์เลยนะครับหลายชุดเลยนะครับเขามามีส่วนร่วมในอัลบั้มนี้ด้วยนะครับเป็นช่วยในการเขียนเพลงช่วยในการอาร์เรนจ์เพลงนะครับผมเลยไม่แปลกใจที่เพลงนี้นะครับเพลง Ain't No Cure For The Downhearted เนี่ยมีกลิ่นอายของความเป็นโรเบิร์ตเครย์อยู่สูงมากๆนะครับผมก็เลย อยากจะให้เพื่อนๆฟังเพลงนี้ดูว่าคิดอย่างผมไหมนะครับเชิญฟังครับเพลงที่ชื่อว่า Ain't No Cure For The Downhearted ครับ
Ain't No Cure for the Downhearted นะครับเพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับมีกลิ่นอายของความเป็นโรเบิร์ตเครย์อย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับริชาร์ดคาวซินนะครับอดีตมือเบสของโรเบิร์ตเครย์นะครับมีส่วนร่วมในการเขาเรียกอะไรนะมาช่วยการ arrange แล้วก็ช่วยแต่งเพลงในหลายๆเพลงนะครับผมอยากจะถอนคำพูดมากๆนะครับที่ผมเคยพูดเป็นประจำว่า Kirk Fletcher เป็นมือกีตาร์ที่เก่งแต่ว่าร้องเพลงยังไม่ได้ถึงขั้นเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับผมขอถอนคำพูดจากการฟังเพลงนี้นะครับ Ain't No Cure for the Downhearted นะครับเขาพัฒนาฝีมือนะครับพัฒนาทักษะในการร้องเพลงได้ดีมากๆนะครับตอนนี้ผมยกให้เขายอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับฝีมือการร้องในส่วนเลือกกีตาร์ไม่มีใครสงสัยอยู่เลยนะครับประวัติการเป็นมาแล้วก็การร่วมงานกับคนระดับท็อปๆหลายๆคนแล้วก็รวมถึงอัลบั้มที่ออกมาในแต่ละชุดก็พิสูจน์แล้วนะครับว่าเขาเป็นมือกีตาร์ที่เก่งเบอร์ต้นๆของวงการบลูส์เลยนะครับแต่ในส่วนของการร้องเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นมาอย่างมากเลยนะครับผมต้องยกนิ้วให้เลยนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับ Ain't No Cure for the Downhearted นะครับผมส่วนเพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงที่ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักเพลงนี้เพราะเป็นเพลงโปรดของผมนะครับของ Sunny Boy Williamson 2นะครับที่ออกกับ Checker Label นะครับออกกับค่าย Checker นะครับ Checker ก็คือค่ายในเครือของ Chess Records นั่นเองนะครับSunny Boy ออกเพลงนี้น่าจะราวไปปลายทศวรรษที่50แล้วเราผมจำตัวเลขไม่แน่ใจ57หรือ58นี่นะฮะออกอัลบั้มนี้นะครับกับ Checker นะครับผมเพลงนี้ชื่อว่า Fattening Frogs for Snakes นะครับซึ่งเป็นเพลงที่ Sunny Boy ทำออกมาได้ดีมากๆอยู่แล้วนะครับแต่ส่วนของ Kirk Fletcher เนี่ยก็มีเอาเนื้อเพลงมาเปลี่ยนเพื่อให้เหมาะสมกับยุคปัจจุบันนะครับผมฟังแล้วก็ดีนะทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับเลยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักเพราะเพลงนี้ก็เป็นเพลงโปรดผมอยู่แล้วนะครับแล้วก็มาฟัง Kirk Fletcher ร้องเพลงโปรดของผมดูนะครับเชิญฟังครับ Fattening Frog for Snakes ครับผมเชิญฟังครับI'm not afraid to die.
And I gotta correct all of my mistakes. Yes, 2020. And I've got to correct all of my mistakes. And I'm telling all of my friends and my wife, I ain't having no more false mistakes. ครับผมเพลงต่อไปนะครับค่อนข้างจะพิเศษมากๆนะครับเพราะว่า Curvature ได้เชื้อเชิญ Charlie Master White นะครับมาเป่าฮาร์โมนิก้าให้นะครับแล้วก็มี Josh Smith นะครับมาพร้อมกีตาร์คู่ใจนะครับ National Lusophonic นะครับเอามาอยู่ในเพลงนี้ด้วยนะครับเพลงชื่อว่า Life Gave Me a Dirty Deal นะครับเพลงนี้นะครับเป็นเพลงของศิลปินที่ผมค่อนข้างจะชอบมากๆนะครับชื่อว่าจุ๊กบอยบอนเนอร์นะครับถ้าเพื่อนๆคุ้นเคยหรือชอบสไตล์การเล่นของไลลินฮับกินส์หรือว่าจิมมี่รีดนะครับผมอยากจะบอกว่าตัวจุ๊กบอยบอนเนอร์เนี่ยมีความผสมผสานระหว่าง2คนนี้อยู่สูงมากๆเลยนะครับน่าเสียดายที่แกเสียชีวิตไปตอนอายุแค่ประมาณ46 45 46เลยประมาณนี้นะครับน่าเสียดายมากๆนะครับไม่งั้นก็คงจะมีเพลงเพราะๆมาให้พวกเราได้ฟังเยอะกว่านี้นะครับเสียดายมากๆนะครับที่เป็นจุดเด่นของจุ๊กบอยบอนเนอร์นะครับเขาก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเหมือนกับวันแมนแบนด์นะครับก็คือจะเป่าฮาร์โมนิก้าไปด้วยจะเล่นกีตาร์ไปด้วยแล้วก็เหยียบกระเดื่องกองตีกองไปด้วยอะไรอย่างนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนกับเป็นวันแมนแบนด์นะครับก็ถือว่าเป็นศิลปินที่น่าสนใจแล้วถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปเสิร์ชดูใน YouTube นะครับจุ๊กบอยบอนเนอร์ก็ถือเป็นศิลปินอีกคนที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆฟังนะครับในส่วนเพลง Life Gave Me a Dirty Deal นะครับก็เป็นของจุ๊กบอยบอนเนอร์นี่ด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกว่า Charlie Marcel White นะครับมาเป่าฮาร์โมนิก้านะครับแล้วก็มีJosh Smith นะครับมาเล่นLusophonic นะครับของ National เนี่ยกีตาร์คู่ใจเขามาอยู่ในเพลงนี้แล้วก็ Curvature ก็จะมีเล่นกีตาร์คล้ายๆกับอะคูสติกเป็นลายอะคูสติกเสริมเข้าไปนะครับเพราะมากๆเลยนะครับถ้าใครอยากจะลองฟังบลูส์แบบเก่าๆนะครับอยากจะให้เริ่มที่เพลงนี้ก็ได้นะครับเป็นเวอร์ชันที่น่าสนใจมากๆนะครับเชิญฟังครับ Life Gave Me a Dirty Deal ครับLike it is.
drink to keep from worrying. I'm trying to hold back my tears. I smile like I'm happy, but you don't know how I feel. I feel like life is a cheater, and it gave me a dirty deal. ครับผมเพลงต่อไปนะครับจะเป็นเพลงสุดท้ายนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะรอเพลงนี้อยู่นะครับถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะไม่รู้เลยว่ามีเพลงอะไรในอัลบั้ม My Blues Pathway นี้นะครับเพราะว่าเพื่อนๆน่าจะรอเพลง Slow Blues ในสไตล์ของ Kirk Fletcher อยู่ฉายาว่า The King of Slow Blues เนี่ยทำให้พวกเราประทับใจในสำเนียงกีตาร์เวลาที่เขาเล่นเพลง Slow Blues ให้พวกเราฟังอยู่เสมอๆนะครับไม่ว่าอัลบั้มไหนหรือไม่ว่าโชว์ไหนของ Kirk Fletcher ก็จะมีเพลง Slow Blues ที่เพราะๆมาให้พวกเราฟังนะครับอัลบั้มนี้นะครับ My Blues Pathway ก็เหมือนกันนะครับก็จะมีเพลงนี้นะครับชื่อว่า Heart So Heavy นะครับเป็น Slow Blues ในสไตล์ของ Kirk Fletcher ที่เป็นซิกเนเจอร์ของเขาเลยนะครับเรามาลากันไปนะครับรายการอัลบั้มรีวิวนะครับด้วยเพลงนี้นะครับที่เป็นซิกเนเจอร์ของ Kirk Fletcher นะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับเพลงนี้ชื่อว่า Heart So Heavy เชิญฟังครับThank you.
And I do believe it is the end. From my heart so heavy, and I do believe it is the end. Well, I done lost my lover, and I lost my very best friend. Your love for me was true, and without your love, I'm just so low down and blue. My heart's so heavy, and I do believe it is the end. Well, I done lost my lover, and I done lost my very best friend. Somebody give me a guitar. I done lost my faith.